มันเกิดอะไรขึ้นที่ลิเบียค่ะความโหดร้ายและแปลกประหลาดของนายพลกัดดาฟีไม่ว่าจะเป็นการริดรอนสิทธิมนุษยชนการสังหารผู้เห็นต่างรวมไปถึงการสนับสนุนขบวนการก่อการร้ายทั่วโลกค่ะสาเหตุจริงๆที่กัดดาฟีถูกโค่นล้มอำนาจคือเป็นเรื่องผลประโยชน์และการขัดแย้งผลประโยชน์กับชาติอื่นค่ะติดอยู่ที่สนามบินลิเบียก็6 ชั่วโมงนะคะแต่ถูกส่งกลับตุรกีมินกำลังจะเดินทางไปที่ประเทศลิเบียซึ่งตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาค่ะหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้แต่ถ้าพูดถึงคนคนหนึ่งอย่างนายพลมูฮัมหมัดกัดดาฟีเราก็คงน่าจะพอได้ยินกันบ้างนายพลกัดดาฟีเป็นผู้นำเผด็จการที่ปกครองประเทศลิเบียมากว่า40 ปีก่อนที่จะถูกสังหารโดยคนของเขาแล้วก็จากการแทรกแซงของชาติตะวันตกอย่างนาโตแล้วก็ UN ค่ะ That purports to show Gaddafi's body after he was killed today, apparently in his hometown of Sirte. การล้มการปกครองของกัดดาฟีในครั้งนั้นหลายคนก็หมายมั่นปั้นมือว่าประเทศลิเบียจะมุ่งหน้าไปสู่ทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยแล้วคนได้รับสิทธิเสรีภาพมากขึ้นแต่มาวันนี้ผ่านไปกว่า10 ปีแล้วที่นายพลกัดดาฟีเสียชีวิตประเทศลิเบียยังตกอยู่ในภาวะสุญญากาศทางการเมือง The 4 decades of repressive and dictatorial rule by Muammar Gaddafi were over. ประเทศถูกแบ่งเป็น2 ขั้วอำนาจต่างฝ่ายต่างตั้งรัฐบาลขึ้นมาเพื่อแข่งแย่งอำนาจแล้วก็สู้รบกันเองจนนำไปสู่การเกิดสงครามกลางเมืองอยู่บ่อยๆยังไม่รวมถึงกองกำลังติดอาวุธที่ต่างเข้ามาฉวยโอกาสในเวลาที่บ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรทั้งโจมตีโรงกลั่นน้ำมันยึดเอาโรงงานน้ำประปาเป็นตัวประกันลักพาตัวรวมไปถึงการตั้งเส้นทางการค้าทาสอยู่ที่นี่ด้วยค่ะก่อนที่เราจะเดินทางไปลิเบียด้วยกันมินจะขอเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวของประเทศนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ลิเบียค่ะประเทศลิเบียเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นลำดับ4ในทวีปแอฟริกามีพรมแดนติดต่อกับอียิปต์ซูดานชาดไนเจอร์แอลจีเรียตูนิเซียและชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนค่ะลิเบียเป็นหนึ่งในประเทศที่แห้งแล้งที่สุดในโลกโดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายและไม่มีแม่น้ำสักสายบนผืนดินนี้ลิเบียมีประชากรราว 6.4 ล้านคนกว่า 90% นับถือศาสนาอิสลามและพูดภาษาอาหรับิกโดยคนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอย่างกรุงทริโปลีเบงกาซีแล้วก็เมืองอื่นๆค่ะส่วนที่เหลือของประเทศเนี่ยเป็นพื้นที่ทะเลทรายซึ่งก็มีชนเผ่าอาศัยอยู่กว่า140 เผ่าในช่วงก่อนกัดดาฟีขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศลิเบียเคยตกเป็นอาณานิคมของอิตาลีและต่อมาในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็ตกเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรและประเทศฝรั่งเศสค่ะจนต่อมาในปี 1951 จึงได้รับเอกราชและอยู่ในการปกครองของกษัตริย์ที่ชื่อว่าไอริสลิเบียในตอนนั้นประชาชนมีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นเข้าไม่ถึงน้ำสะอาดการศึกษาหรือแม้กระทั่งการแพทย์ค่ะแต่สิ่งนี้กำลังจะเปลี่ยนไปเพราะในปี 1956 ประเทศลิเบียขุดค้นพบน้ำมันและกลายเป็นประเทศที่มีแหล่งน้ำมันใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาและมีแหล่งก๊าซธรรมชาติใหญ่เป็นลำดับ4ของทวีปค่ะรายได้จากการขายน้ำมันหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมากประเทศลิเบียเริ่มพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรมแล้วก็มีการสร้างตึกสูงหลายแห่งในเมืองแต่ในขณะนั้นด้วยความที่กษัตริย์ฝักใฝ่ฝ่ายตะวันตกเป็นอย่างมากจึงทำให้หลายกลุ่มไม่พอใจและพยายามโค่นล้มอำนาจอยู่หลายครั้งจนกระทั่งในปี 1969 ร้อยโทกัดดาฟีด้วยอายุเพียงแค่ 26 ปีเขาและพวกก็ได้ล้มล้างอำนาจของกษัตริย์สำเร็จค่ะตอนนั้นเขาได้รับเลือกตั้งให้ขึ้นมานั่งตำแหน่งสูงสุดของประเทศและประเทศลิเบียในสมัยของเผด็จการกัดดาฟีก็ได้เริ่มต้นขึ้นหลายคนคงเคยได้เห็นความโหดร้ายและแปลกประหลาดของนายพลกัดดาฟีที่ปรากฏอยู่ตามหน้าสื่ออยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นการริดรอนสิทธิมนุษยชนการสังหารผู้เห็นต่างไม่ว่าจะเป็นการสังหารหมู่นักศึกษานักโทษผู้ร่วมประท้วงอย่างรุนแรงรวมไปถึงการสนับสนุนขบวนการก่อการร้ายทั่วโลกค่ะ The President of the United States are calling on you to step down, to leave Libya, to leave your position of power. They say that you ordered air attacks against people, against civilians, and helicopter gunships.
พฤติกรรมแปลกๆของเขาก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการพกเต็นท์ติดตัวไปปักตามเมืองต่างๆที่เขาไปเยือนไม่ว่าจะเป็นปารีสนิวยอร์กมาดริดมีการพกอูฐส่วนตัวไปเพื่อที่เขาจะได้ดื่มนมอูฐรวมไปจนถึงบอดี้การ์ดหญิงล้วนที่ต้องเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ซึ่งทำหน้าที่ให้ความดูแลแล้วก็ล้อมหน้าล้อมหลังเขาอยู่เป็นประจำในบรรดาสิ่งโหดร้ายต่างๆที่เขาได้ทำก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งที่ดีเลยสิ่งที่นายพลกัดดาฟีได้ทำเพื่อประเทศแล้วก็เพื่อประชาชนของเขาก็มีเป็นจำนวนมากตั้งแต่การให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษาฟรีการแพทย์ฟรีบ้านฟรีสร้างงานเป็นจำนวนมากช่วยเหลือค่าใช้จ่ายทั้งไฟฟ้าน้ำมันแล้วก็อาหารที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนอกจากนี้เขายังยกระดับสิทธิของผู้หญิงให้เท่าเทียมกับผู้ชายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาการทำงานการรับราชการรวมไปถึงการเป็นทหารด้วยค่ะเขายังได้สร้างแม่น้ำขึ้นมากลางทะเลทรายกับโครงการที่ชื่อว่า The Great Man-Made River ซึ่งเป็นโครงการชลประทานที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเรียกมันว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกค่ะอย่างที่เล่าก่อนหน้านี้นะคะว่าประเทศลิเบียเป็นหนึ่งในประเทศที่แห้งแล้งที่สุดในโลกฝนแทบจะไม่ตกเลยทำให้น้ำที่ประชาชนใช้ต้องนำมาจากการกลั่นน้ำจากทะเลซึ่งมีราคาสูงมากแต่วันหนึ่งในระหว่างการขุดเจาะน้ำมันก็ได้มีการขุดไปเจอแหล่งน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ที่สะสมมาตั้งแต่ช่วงยุคน้ำแข็งค่ะโดยใหญ่แค่ไหนก็ให้นึกภาพขนาดของประเทศคาซัคสถานซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 9 ของโลกในปี 1984 นายพลกัดดาฟีก็ได้เป็นคนวางศิลาฤกษ์ด้วยตัวเองในตอนนั้นมีการขุดหลุมลึกลงไปในทะเลทรายหลายร้อยแห่งเพื่อสูบน้ำขึ้นมาแล้วส่งไปตามท่อคอนกรีตขนาดใหญ่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 4 เมตรนำน้ำไปยังเมืองหลักของประเทศถือว่าเป็นครั้งแรกที่ประชาชนลิเบียสามารถมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคและเป็นครั้งแรกที่ประเทศลิเบียสามารถทำการเกษตรได้ค่ะโครงการนี้ถึงกับได้รับรางวัลจากยูเนสโกเพราะถือว่าช่วยยกระดับชีวิตของชาวลิเบียให้ดีขึ้นอย่างมากคาดการว่าเมื่อโครงการนี้เสร็จในปี 2025 The Great Man-Made River จะมีโครงข่ายชลประทานยาวถึง 6,000 กิโลเมตรแต่ก็อย่างที่หลายคนได้ทราบในปี 2011 ในช่วงที่มีการเกิดอาหรับสปริงขึ้นประเทศลิเบียก็เผชิญหน้ากับสงครามกลางเมือง They are siding with a regional revolution. Take a look at this map. Governments have fallen in Tunisia and Egypt. Will Libya be next? Oh my God. They are fighting the civilians here. They are crazy. They are going crazy here. ในตอนนั้นด้วยการแทรกแซงจาก UN และนาโตก็ทำให้กลุ่มติดอาวุธสามารถเอาชนะแล้วก็สังหารนายพลกัดดาฟีได้ค่ะ Gaddafi described as rats for rising up against him. ในระหว่างสงครามกลางเมืองนาโต้ก็ได้มีการทิ้งระเบิดลงไปที่โรงงานผลิตท่อคอนกรีตจนทำให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากและในปี 2014 ก็มีการเกิดสงครามกลางเมืองที่รุนแรงอีกครั้งและทำให้ท่อขนส่งน้ำของ The Great Man-Made River Project ได้ถูกทำลายเป็นจำนวนมากค่ะปัจจุบันหลุมขุดเจาะน้ำหลายร้อยแห่งก็ได้รับความเสียหายและไม่สามารถใช้งานได้โรงงานบำบัดน้ำก็ถูกกลุ่มติดอาวุธยึดเป็นตัวประกันอยู่บ่อยๆทำให้อนาคตของ The Great Man-Made River Project ดูจะไม่ค่อยสว่างไสวนักซึ่งก็คล้ายๆกับอนาคตของประเทศลิเบียในปัจจุบันค่ะเหตุผลที่เราตัดสินใจเดินทางไปประเทศลิเบียตอนนี้ก็เป็นเพราะว่าสถานการณ์ของประเทศค่อนข้างสงบและประเทศลิเบียเองก็เปิดกว้างเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ไปพูดคุยกับคนที่นั่นไปแอบดูว่าเขามีชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างไปนั่งกินข้าวกับเขาไปกระโดดลงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ไปสถานที่สวยๆอย่างลับติสมาร์นาเมืองของอาณาจักรโรมันที่เก่าแก่กว่า 2,000 ปีซึ่งจริงแล้วที่ลิเบียก็มีอยู่หลายแห่งจนได้รับสมญานามว่าเป็นกรุงโรมแห่งทวีปแอฟริกาเลยค่ะเอาเป็นว่าเรื่องราวของประเทศลิเบียที่ครั้งหนึ่งเคยเป็น King of the Kings of Africa จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราเดินทางไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อิสตันบูลแล้วนะคะก็จะต้องมาเปลี่ยนเครื่องที่ริบบิ้นวิงเนาะ
แล้วคือปกติแล้วพอเรามาที่ Transit Area เนี่ยเขาก็จะมีเคาน์เตอร์เพื่อจะเอาตั๋วให้เรา เพื่อให้เราอ่ะสามารถผ่านเข้าไปยังเกตต่างๆได้ แต่ว่าด้วยความที่เราบินสายการบิน Libyan Wing process มันคือเขาก็จะส่งข้อความไปที่แบบ manager ของ Libyan Wing ว่ามีผู้โดยสารมารอรับตั๋วนะ แล้วก็จะส่งพวกแบบวีซ่าอะไรต่างๆที่เราเอาพกมาเนี่ยไปให้ แล้วก็แมเนเจอร์คนนี้ก็อาจจะตอบภายใน30นาทีหรือว่าภายใน2ชั่วโมงก็ได้ ลิเบียในตำนานจริงๆคือก่อนมาเราก็คุยกับเพื่อนเราไว้แล้วว่าแบบลิเบียเป็นยังไงบ้างเนี่ยเพราะว่ารอบนี้แบบเพื่อนเป็นคนจัดการเรื่องไกด์เรื่องอะไรต่างๆให้นะจากซาก้าเอ็กซ์เพดิชันนะคะเขาบอกว่าคนลิเบียเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นนะก็คือหมายความว่าเขาเหมือนจานดาวเทียมหลุดวงโคจรประมาณนึงก็คือจะทำอะไรก็ได้โดยที่เราคุมอะไรไม่ได้เลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นลูกค้าก็ตามความสนุกของลิเบียเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้เลยเดี๋ยวเราไปนั่งรอในบริเวณ Transit Area ก่อนนะคะเจอที่นั่งแล้วค่ะแต่แน่นมากเลยค่ะผู้ร่วมชะตากรรมมากมายรอมา3 ชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะจะเป็นลมหิวมากเขาบอกว่าอีก20นาทีไม่เชื่อเลยอยากให้เขาบอกกับเราตรงๆว่าปกติมันเช็คอินเนี่ยมันได้ประมาณกี่นาทีก่อนแล้วมันก็จะได้ตั๋วไม่ใช่แบบ20แล้วรอมา3 ชั่วโมงครึ่งTurkish ในตำนานเราอยู่ก็สายการบินที่ไม่รู้จักเท่านั้นเลยเติร์กเมนิสถานแอร์ซารามแอร์เปกาซัสแอร์นีโอสลิเบียนวิงฟลายแบกแดดอะไรไม่รู้เนี่ยสายการบินไม่รู้จักเลยค่ะได้ตั๋วแล้วค่ะทุกคนดีใจเมื่อกี้กับตัดสินใจแบบเฮ้ยฉันออกไปข้างนอกเลยดีกว่าแล้วไปหาของกินแล้วก็ระหว่างนั้นก็คิดว่าเฮ้ยฉันรอมาตั้ง3 ชั่วโมงครึ่งแล้วฉันจะรออีกสักครึ่งชั่วโมงได้เหรอวะก็เลยเดินกลับมาแล้วค่ะผลของการอดทนกับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องของ Libyan Wings มันจะรีวิวให้ดูอยากรู้เหมือนกันว่าข้างในเป็นยังไงนะคะไป First of all, business class passenger, join the line, please. เครื่องบินจะค่อนข้างเก่านิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่มีที่กดเย้เหมือนเห็นว่าจะมีเสิร์ฟอาหารด้วยนะก็อาจจะเป็นอาหารลิเบียนมื้อแรกของมิ้นโดยที่ยังไม่ถึงประเทศลิเบียเลยค่ะระยะเวลาการบินจากอิสตันบูลไปที่ทริโปลีก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ We ask you to comply with the seat numbers shown on your boarding passes. Thank you. เมนูอาหารมี2 อย่างด้วยกันนะคะคือข้าวกับไก่แล้วก็พาสต้ากับเนื้อค่ะเราเลยเลือกข้าวกับไก่ Thank you ขนมปังมีชีสมีน่าจะเป็นไข่นะน้ำช็อกโกแลตน่ากินอยู่นะคะ
น้ำหอมของลิเบียนะคะนี่ طيب الأنفاس. You can check it, okay? Thank you so much นี่นะคะคนลิเบียนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานเขานะคะจากตูนิเซียค่ะอัสเลมาน่ารักมากเลยค่ะผมว่าบิ๊กมาคนเดียวแบบบิ๊กมาลิเบียครั้งแรกชวนคุยอันนี้พี่สาวที่นั่งข้างๆแบ่งให้กินค่ะน่ารักอ่ะไหนๆก็กำลังจะบินลงมานะคะมินขอเราเรื่องบอร์ดของลิเบียในความโหดร้ายอะไรเงี้ยอีกนิดนึงได้ไหมแล้วหลังจากนี้เราจะไม่เล่าแล้วนะคะสาเหตุจริงๆที่กาดาฟีถูกคนล้มอำนาจหลายคนที่ดูตามข่าวจะคิดว่าอ๋อมันเป็นเพราะแบบเขาโหดร้ายเขาเป็นเผด็จการประชาชนลุกฮือขึ้นมาแต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะแต่อีกส่วนสำคัญก็คือเป็นเรื่องผลประโยชน์และการขัดแย้งผลประโยชน์กับชาติอื่นค่ะ The preamble states in writing that all nations are equal whether they are small or large. That is the preamble that we agreed to and signed, and we joined the United Nations because we wanted the Charter to reflect that. It says that armed force shall only be used in the common interest of all nations. But what has happened since then? 65 since their creation, with the millions more victims than the Second World War. Are those wars and the aggression and force that we used in those 65 wars in the common interest of us all? No. They were in the interest of 1 or 3 or 4 countries, but not of all nations. They have instead resorted to aggressive wars and hostile behaviour. ในตอนนั้นเนี่ยกาดาฟีเนี่ยเขาดำรงตำแหน่งประธานสหภาพแอฟริกาและเขาก็มีความพยายามให้แอฟริกาเนี่ยปลดแอกตัวเองจากชาติตะวันตกด้วยการจะสร้างสกุลเงินของแอฟริกาขึ้นมาเพื่อจะได้ไม่ต้องไปพึ่งดอลลาร์ไม่ต้องไปพึ่งยูโรดังนั้นคนที่เสียประโยชน์อย่างฝรั่งเศสแล้วก็อเมริกาเลยยอมไม่ได้ค่ะก็เลยนำไปสู่การแทรกแซงของ UN แล้วก็นาโต้จนสุดท้ายในกาดาฟีก็ถูกล้มอำนาจไปนี่แหละค่ะณปัจจุบันนั้นจริงๆลิเบียเนี่ยกลับขึ้นมายืนอยู่ในแสงสว่างอีกครั้งเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าสงครามที่ยูเครนค่ะทำให้รัสเซียในส่งน้ำมันให้กับยุโรปน้อยลงและลิเบียเนี่ยก็เหมือนเป็นแบบกุญแจสำคัญแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาที่จะส่งน้ำมันให้กับยุโรปแต่ด้วยความที่สภาพบ้านเมืองของลิเบียตอนนี้ก็คืออีรุงตุงนังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกค่ะก็แปลว่าจริงๆเวลาเราอ่านเรื่องราวของลิเบียผ่านสื่อต่างๆเราก็ไม่ค่อยเห็นเรื่องราวดีๆเขาเท่าไหร่หรอกมีแต่เรื่องความโหดร้ายสงครามสถานการณ์ขัดแย้งก็ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมันจะไม่เล่าเรื่องพวกนี้แล้วให้เราไปเห็นไปฟังไปชิมด้วยตัวของเราเองกันค่ะไปLei attraverso questa porta Tripoli Mighty Airport. Bye. Thank you. Bye. Thank you. ยังอยู่สนามบินอยู่เลยค่ะผ่านมาเกือบชั่วโมงแหละก็เดี๋ยวที่ตม.ไกด์เข้ามารับมีวีซ่าทุกอย่างครบแต่ว่าเขาก็ให้นั่งรออยู่ดีก็งงๆเหมือนกันค่ะแล้วก็มีอีก2 คนที่แบบมาทำงานในโรงงานน้ำมันแต่เป็นวิศวกรมาจากอินโดนีเซียก็ติดเหมือนกันจ่ายไปคนละ 1,500 ดีนาร์คิดเป็นเงินบาทเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นให้เราไปติดต่อมอต่อดีกว่าชอบมาติดต่อมอประเทศอย่างเงี้ยนะปกตินั่งชิวๆมาค่ะเดี๋ยวออกจากห้องน้ำมาแล้วเดี๋ยวปิดกล้องกันมินรู้นะคะทำไมมินติดต่อมอมินมีวีซ่าอิสราเอลในพาสปอร์ตค่ะแล้วเขาไม่อนุญาตให้คนมีวีซ่าอิสราเอลในพาสปอร์ตเข้าประเทศอาจถูกส่งกลับตุรกีถือว่าเป็นทริปท่องเที่ยวที่เร็วมากอยู่1 ชั่วโมงปุ๊บกลับปั๊บยังจะตลกกันเที่ยวลิเบียใน1 ชั่วโมง
เล่าเรื่องตมให้ทุกคนฟังไปลุ้นก่อนกลับอิสตันบูลค่ะทุกคนเพราะว่ามีวีซ่าอิสราเอลในพาสปอร์ตแล้วเขาไม่ให้เข้ายังไงก็ไม่ให้เข้าก็เลยต้องกลับอิสตันบูลคืนนี้เลย This video of myself crying going home เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ถูกส่งกลับความรู้สึกมันเป็นแบบนี้นี่เองเดี๋ยวไปตั้งหลักใหม่ โอเค สู้สิวะอีหญิง บายบาย ตอนนี้ตี 2แล้วค่ะก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นกลับมาอยู่ที่ตุรกีแล้วเรียบร้อยแต่ต้องคิดก่อนว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะจริงเหตุการณ์วันนี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอ่ะบริษัทที่เขาดูแลมินเรื่องการทำวีซ่าอะไรเงี้ยเขาคงไม่ได้เอะใจว่ามินจะมีวีซ่าอิสราเอลมินเองก็ไม่รู้ว่าวีซ่าอิสราเอลอ่ะมันเข้าไม่ได้เพราะเราคิดว่าทุกคนต้องเป็นคนเช็คให้เราแหละแล้วตอนเช็คอินเข้ามาขึ้นเครื่องอะไรก็ไม่มีใครพูดอะไรเลยแล้วสุดท้ายก็ระเบิดเป็นโกโก้คันอยู่ที่ตม.ที่ลิเบียค่ะสรุปรวมเวลาที่ติดอยู่ที่สนามบินลิเบียก็6 ชั่วโมงนะคะความทรงจำเด่นชัดก็คือบุหรี่โหสูบกันหนักมากสูบกันเป็นแบบป่องไฟเลยอะแบบนั่งแล้วก็แบบเราก็แบบเดี๋ยวเขาหยุดสูบแล้วก็แบบค่ะขอออกไปนั่งข้างนอกได้ไหมคะไม่ไหวแล้วบอกว่าเดี๋ยวเขาหยุดสูบให้แล้วก็ขอไปนั่งข้างนอกค่ะจะตายแล้วค่ะแล้วน่ารักนะเจ้าหน้าที่ทุกคนก็น่ารักจริงไปซื้อน้ำซื้ออาหารมาให้ทุกคนก็ไม่มีใครใจร้ายอะไรกับเราเลยคนที่น่ารักก็ถามว่าแล้วยังไงต่อก็ไม่รู้ครั้งแรกเหมือนกันที่ถูกส่งตัวกลับแบบนี้แล้วก็ไม่ได้เข้าประเทศนะคะเดี๋ยวจะเรียกว่าชีวิตหลังการถูกปฏิเสธการเข้าประเทศแล้วก็ไปขวาอยู่ตรงนี้ที่อิสตันบูลจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปนอนคือชื่อของไซปรัสเนี่ยนะคะมันมาจากคำว่า copper มันก็มาเป็น Cyprus Cyprus Where's a lady? You don't look like a lady in advertisement เดี๋ยวเราจะไปลงน้ำนะคะกับบูกินี่ครั้งแรกค่ะทุกคนนี่เกินหน่อยไหมมิ้นนั่นเองนั่นเองเนี่ยนั่นไหนนั่นไหนไม่เคยกินอะไรอร่อยอย่างนี้มาก่อน You're the greatest chef ever Thank you My God